สังคมป่วยหนักค่ะชาวบ้านยกโจรใต้เป็นวีรบุรุษหลังถูกวิสามัญกลางยะลาเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งโดยในวันที่ 20 มกราคม 2569 เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้สนที่กำลังเข้าปิดล้อมบ้านเป้าหมายในพื้นที่ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาภายหลังได้รับข้อมูลข่าวกรองว่ามีผู้ต้องสงสัยซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงและมีหมายจับหลายหมายหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าว Dah boleh masuk. Dah. Kalau tak usah tubik lagi, dah. Dia pun nak payam, abang nak payam ambil dah matakan nak bau pehan nak dah lah. Dan kalau boleh kita perpam bersuci kita sedang tua tubik lagi lah. Dah. Dan nanti tahu kata ada orang dalam. Dah. Dah. Akik langit buka pintu, akik langit. Dan insya-Allah nanti tak buat gapo kalau kita sedang tua. Dah. Jangan usah lawai lah. Dah. Kalau boleh kita usah lah. Dah. Untuk orang dalam, dah untuk orang dalam. Kalau boleh tubik ah dengan besar hati. Dah. Jangan itu. Kita pun tak say juga tumpah darah gapo dah. Tak say. Dah ayam. Put patu lah kalau boleh put patu. Lepas yuk lepas sedangความบริสุทธิ์ใจ Dah. Kepadaเจ้าหน้าที่ Dah. แสดงตัวนะครับคิดถึงลูกคิดถึงเมียลูกยังเล็กนะครับทำผิดอะไรก็มาต่อสู้กันตามกฎหมายนะครับอย่าใช้กำลังพวกที่ไม่ประสงค์ใช้กำลังนะครับการปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ใช้ยุทธวิธีปิดล้อมและเจรจาเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยยอมมอบตัวแต่ระหว่างนั้นผู้ต้องสงสัยได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนทำให้เกิดการยิงตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องการปะทะกันกินเวลายาวนานกว่า8 ชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่ต้องตรึงกำลังรอบพื้นที่อย่างเข้มงวดเนื่องจากเกรงว่าจะมีแนวร่วมเข้ามาช่วยเหลือหรือเกิดเหตุซ้ำซ้อนในบริเวณใกล้เคียงหลังสถานการณ์คลี่คลายเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ภายในบ้านพบว่าผู้ต้องสงสัยเสียชีวิต1 รายจากการปะทะถูกวิสามัญฆาตกรรมในที่เกิดเหตุจากการตรวจเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นบุคคลที่มีหมายจับคดีความมั่นคงจำนวน4 หมายและมีประวัติเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้มาหลายครั้งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมพื้นที่โดยรอบพร้อมกับดำเนินการตรวจสอบวัตถุพยานอาวุธปืนและสิ่งของต้องห้ามต้องสงสัยภายในบ้านอย่างละเอียดก่อนส่งร่างไปชันสูตรและอยู่ระหว่างขั้นตอนพิสูจน์อัตลักษณ์อย่างเป็นทางการรวมถึงเร่งขยายผลติดตามเครือข่ายที่อาจเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตซึ่งยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างไรก็ตามสิ่งที่สร้างความประหลาดใจและกลายเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมตามมาหลังเหตุการณ์ก็คือบรรยากาศภายหลังการวิสามัญเมื่อมีรายงานว่าชาวบ้านในพื้นที่จำนวนหนึ่งได้เดินทางมาดูและยืนแสดงความเคารพต่อร่างของผู้ต้องสงสัยที่ถูกวิสามัญบางส่วนแสดงท่าทีสงบนิ่งบางรายยกมือขึ้นแตะเหนือคิ้วแบบทหารต่อหน้าล่างท่ามกลางสายตาของเจ้าหน้าที่และผู้สื่อข่าว
Nah, sekarang ini bagi pihak warga kampung tu telah membawakan mayat tu pergi kepada kubur Kampung Mada di Kakak dah, dengan takbir dan juga Bapak lagi. Bapak. Kabak kabak ujung ni. Itu je. Itu je. Itu tu kan? Tu? Belai sok lah. Ya. Di atas alas sok. Mama. Kaca awak remake yang ingat kaca dia. Masuk dalam bagi.
Tapi ni buka wih. Tina nak ingat tak? Buka. Apa? Apa dah? Saat sekarang ini bagi Nazario tu telah sampai di kubur Kampung Mata di Kakak. Saat sekarang duk tani. Masuk buku dia. Kecil lah. Kecil ni pun. Boleh kecil ni lagi. Biar buka doa tu. Baca Al-Fatihah. Bang, guaอยาก duk nyakung. Semua. ภาพและพฤติกรรมดังกล่าวแสดงถึงความงุนงงให้กับประชาชนในโลกออนไลน์อย่างมาก หลายคนตั้งคำถามถึงความหมายของการกระทำนี้เป็นจำนวนมาก ว่าสมควรที่จะทำความเคารพจริงหรือ